สวัสดีค่ะเพื่อนๆนัสมาเองนะคะวันนี้มาก็อยากจะมาพูดถึงประสบการณ์การย้ายมาเรียนมหาลัยที่สิงคโปร์นะคะก็กรกฎาคมนี้ก็จะครบ1 ปีที่มาย้ายมาเรียนที่นี่แล้วตอนนี้มาก็อยู่ปี1เรียนด้านสื่อสารหรือแบบนิเทศศาสตร์นะคะถ้าแบบคล้ายๆประเทศไทยก็อยู่ที่ SIM นะคะโอเค disclaimer ก่อนนิดนึงนะทุกคนทุกอย่างที่มากำลังจะพูดไปเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของมาล้วนๆนะก็ดูอย่างมีวิจารณญาณ 5 hours later วิจารณญาณกันนะคะทุกคนโอเคอย่างแรกที่มารู้สึกว่ามาควรพูดถึงก่อนนะคะก็คือสิงคโปร์เซฟอย่างที่ทุกคนได้ยินกันมาหรือเปล่านะคะก็คือส่วนตัวมาเลยอะมารู้สึกแบบมันเซฟอย่างที่ได้ยินกันมาจริงๆมาสามารถอยู่ทำงานดึกดื่นต่อในแบบgroup work หรือ assignment ต่างๆที่มหาลัยอย่างที่แบบมารู้สึกปลอดภัยอะมากลับมาแบบ5 ทุ่มอย่างเงี้ยมาก็นั่งบัสกลับมาอะไรอย่างงี้ได้มารู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะไปไหนมาไหนคนเดียวอะยังไงมันก็เซฟแล้ว crime rate ที่นี่คือต่ำมากแทบจะแบบไม่ค่อยได้ยินข่าวแบบแย่อย่างนั้นแบบเยอะนะคะมาก็เลยรู้สึกว่าแบบที่เนี่ยมันเป็นเหมือน environment ที่ดีในการมาเรียนนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าสู่เรื่องเรียนกันจริงๆดีกว่านะคะก็คือตอนนี้เนี่ยมาเรียนอยู่ที่ SIM นะซึ่งเป็นแคมปัสให้กับ Partner University คือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตอนแรกมาก็แบบไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะคือมหาลัยต่างประเทศอย่างเช่น University at Buffalo ซึ่งมาเรียนอยู่อันนั้นหรือ University of London University of Birmingham RMIT University คือมีหลากหลายมหาลัยต่างประเทศมากซึ่งอาจจะแบบเป็นมหาลัยที่อยู่ US UK ออสเตรเลียคือมันมีหลายที่มากนะคะเขาก็แบบจะมาใช้ SIM Campus ในการจัดเลคเชอร์จัดสอนต่างๆก็เหมือนแบบถ้ามาจบอะมาก็จะได้วุฒิจาก University at Buffalo ซึ่งอยู่นิวยอร์ก US นะคะมันในใบ certificate ในวุฒิของมันก็จะไม่เขียนเลยว่าแบบมาจบมาจากสิงคโปร์อะไรเงี้ยคือมันก็จะเขียนว่าแบบมาจบมาจาก main campus ที่มหาลัย University at Buffalo ที่ US มันก็เลยรู้สึกแบบมันก็ค่อนข้างดีเนาะเราไม่ต้องไปไกลถึงนู่นแต่เราก็ยังได้วุฒิของที่นู่นนะคะอาจารย์ส่วนใหญ่ที่สอนเนี่ยเขาก็จะบิดมาจาก main campus มาสอนที่นี่นะแล้วคือมาไม่รู้ว่ามหาลัยอื่นใน SIM เป็นยังไงแต่ว่าของ UB ของมา curriculum ที่เนี่ยเขาไม่เน้นการสอบใหญ่คือเหมือนเขา believe in แบบ continuous learning อะค่ะเขาก็แบบว่าจะมี group project จะมี assignment จะมี research paper แล้วก็มี final exam ซึ่ง final exam ของมาก็มีประมาณแบบ 20% ของ final grade มาก็เลยรู้สึกว่าแบบมันทำให้แบบมันค่อยๆเหมือนไงอะแบบค่อยๆกระจายไป throughout the year มันไม่ได้แบบเครียดแค่แบบตอน final exam อย่างเดียวทุกคนเข้าใจใช่ไหมซึ่งมันแล้วแต่สไตล์การเรียนของเราด้วยนะว่าแบบเราชอบสไตล์ไหนเราก็สามารถเลือกมหาลัยคือมันมีมหาลัยอื่นซึ่งมันไม่แน่ใจว่าแบบ RMIT หรือ University of London นะคือเขาจะเหมือนแบบว่าประมาณ 80% ของเกรดหรือ 100% ของเกรดอะคือมาจาก final exam คือเพราะฉะนั้นอะเขาก็จะแบบ throughout the year ก็จะมีแค่ assignment แต่ไม่เก็บคะแนนเราไปเก็บคะแนนเดียวของ final exam ซึ่งมันก็แล้วแต่นะว่าเราชอบแบบไหนนะคะโอเคค่ะต่อไปที่มาจะพูดถึงก็คือเรื่องเพื่อนนะคะก็คือก่อนมาย้ายมาที่เนี่ยมาค่อนข้างแบบเครียดแล้วก็กังวลมากว่ามันจะมีเพื่อนหรือเปล่าคือมาเป็นคนที่ไม่รู้ว่าติดเพื่อนหรือเปล่าแต่แค่แบบชอบไปแฮงเอาท์อะไรอย่างงี้กับเพื่อนเยอะนะมาก็เลยกลัวเหมือนกันว่าแบบมาที่นี่เราจะเจอเพื่อนหรือเปล่าจะหาเพื่อนได้ยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือก่อนมาไปเรียนที่ SIM อะมาเจอรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วรุ่นพี่เขาก็บอกมาว่าเนี่ยยูอย่าไปคาดหวังมากนะว่าจะมีเพื่อนเป็นคนสิงคโปร์เพราะว่าคนสิงคโปร์ส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนแบบเกาะกลุ่มกับคนสิงคโปร์เองแล้วก็แบบเราก็จะไปแฮงเอาท์ส่วนใหญ่กับคนอินโดซึ่งเขาบอกว่าคนอินโดเนี่ยเฟรนลี่มากนะคะมันก็เลยค่อนข้างทำใจไปแล้วนิดนึงว่าแบบหรือว่าเราจะไม่มีเพื่อนคนสิงคโปร์เลยดังนั้นที่เรามาอยู่ประเทศเขาเรากลับไม่มีคนประเทศเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นแบบสมองก็แบบคิดไปเยอะแยะมากมายใช่ไหมคือมาอยากบอกทุกคนว่ามันไม่จริงเลยคือตอนนี้9/10ของเพื่อนมาเป็นคนสิงคโปร์แล้วเขาเฟรนลี่แล้วก็ไนซ์มากๆจริงๆก่อนมหาลัยเปิดเขาจะมี orientation หรือปฐมนิเทศนะคะซึ่งมันก็มีแบบ overnight นะคือเราก็ไปค้างคืน2 คืนที่อื่นแล้วเราก็แบบทำกิจกรรมกลุ่มอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะแบบหาเพื่อนเพราะว่าเราได้เปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆก็ดูว่าแบบเราชอบคนไหนแล้วก็แบบจะแฮงเอาท์กับคนนั้นส่วนใหญ่นะมาว่ามันเป็นแบบโอกาสที่ดีให้เราแบบ make new friends นะคะเอาจริงๆนะมาว่าสิ่งที่สำคัญมากๆในการจะเข้าไปมหาลัยใหม่ๆคือ mindset ของเราทุกคนคือมารู้สึกว่าแบบทุกคนที่เข้าไปมหาลัยคือเขาก็ยังไม่มีเพื่อนเหมือนกันเขาก็อยากที่จะ make new friends แต่เขาอาจจะไม่กล้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเรากล้าที่จะ make the first move approach หาเขาไปอย่างเงี้ย
ยังไงมาว่ายังไงเราก็หาเพื่อนได้ถ้าเรามีความกล้าแค่จุดแรกตอนนั้นนะที่เราจะกล้าไปทักทายเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเขาก็แบบมันมาว่ามันไม่มีใครที่ไม่อยากมีเพื่อนนะหรือมาคิดไปเองไม่รู้คือมารู้สึกว่าแบบทุกคนที่เข้าไปใหม่ก็ต่างอยากมีเพื่อนเพราะฉะนั้นอะถ้าเราทักเขาไปก่อนมันก็ไม่มีอะไรแย่กับเรานะโอเคอย่างสุดท้ายที่มาจะมาพูดถึงนะคะก็คือ campus environment ซึ่งมารู้สึกว่าแบบสังคมที่เนี่ยเขากระตือรือร้นในการเรียนมากเหมือนแบบเขาให้ความสำคัญกับการเรียนอะมาเลยรู้สึกว่าแบบเวลาเข้าเลคเชอร์อะไรแบบเนี้ยมา feel motivated ที่จะเรียนเหมือนกันเพราะว่าเขาใส่ใจในการเรียนคือแบบอย่างประเทศไทยอะเราจะเห็นบางครั้งในกลุ่มห้องอะมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบอาจจะเล่นเฟซเปิดไลน์อะไรไปด้วยเวลาเรียนอะไรเงี้ยแต่เหมือนที่นี่เขาฟังครูจริงๆอะทุกคนคือแบบเขาตั้งใจเรียนกันแล้วมันทำให้แบบเวลามาเข้าไปเรียนด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันทำให้มาอยากตั้งใจเรียนอยากทำให้เกรดดีขึ้นไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็น something unique ที่มายังไม่ค่อยได้เจอมานะคะอีกอย่างหนึ่งที่มาว่าสำคัญก็คือการที่มีหลากหลายกิจกรรมให้มาทำนะจริงๆแล้วก่อนที่มาจะเลือกเรียน SIM มาไปดูมาหลาย private university มากแต่ว่า private university อื่นเหมือนแบบเขาก็จะมีแต่ห้อง lecture ห้องเรียนอะไรเงี้ยซึ่งมารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่สิ่งที่มาอยากได้อย่างเดียวในการมาเรียนที่นี่คือ SIM เขาจะมีเหมือนแบบหลากหลาย CCA หลากหลายกิจกรรมคลับให้คนแบบว่าได้คอยแบบรู้จักกันมากขึ้นอยู่ตลอดเข้าใจไหมคือเหมือนแบบ SIM ก็จะมีมวยไทยคลับมีแบดมินตันมีบาสเกตบอลมีกีตาร์มี photography มี student ambassador คือมันมีคลับเยอะมากที่แล้วแต่ว่าแบบว่าเราสนใจด้านไหนเราก็ apply ไป join ไปมันทำให้เราได้เจอคนแบบกลุ่มเดียวกับเราที่แบบว่ามีความชอบเหมือนกับเราแล้วก็ทำให้เราแบบว่าสามารถสร้าง connection ได้เพิ่มขึ้นคือมารู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้เราได้มีโอกาสในการสร้าง new connection แบบหาเพื่อนใหม่หาประสบการณ์ที่ไม่ได้เน้นแค่แบบเรียนในห้องอย่างเดียวทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็น choice ที่ถูกแล้วที่มาเลือกเรียน SIM นะก็นั่นแหละค่ะทุกคนนี่ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของมาเท่าที่มานึกได้ตอนนี้นะก็ไว้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะคะมาก็จะตอบให้แล้วก็ไว้ถ้ามานึกอะไรเพิ่มเติมได้แล้วมันเป็นเรื่องที่สามารถพูดได้นานๆเดี๋ยวมาจะแบบเพิ่มในคลิปต่อไปละกันนะคะถ้าใครยังดูอยู่ถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ